คนอ่ะอยากเป็นแพงก็ได้ค่ะมาดูทำซุปทะเลทะเลโคมจุดหอยแป้งไม้เป็นฟางเพื่อมากินข้าวหมูทอดพี่ไปดูเลยนะน้องอ้ำพี่ว่าขอให้พี่ว่าน้องอ้ำขอให้พี่ไปกินอะไรนะดูขอให้พี่ไปกินแกงไตปลาที่ไปมาแล้ว2 วันคุณป้าเขาไม่อยู่พี่คิดว่าคุณป้าเขากลับไปไงพี่คิดว่าคุณป้าเขากลับบ้านกินผักตัวไปดู都可以做的。我一般是做了个猪手饭，然后它是有葱，然后它有一些菜。这边比较好吃的是牛杂汤。ใช่เลยค่ะอร่อยทุกคนอร่อยนี่ก็มาตัดพัดลมให้ลูกค้าเข้าประเทศจีนมานั่งใกล้ๆเรา如果你天天在船上，你就不会多么一些。เตรียมแล้วนะทุกคนเราขอโทษ在船上已经吃腻了，就是说我们瘦，有一部分原因就是在船上睡觉。กินไม่หมดเราก็จะห่อกลับบ้านกินไม่หมดหรอกมันเยอะกินลูกค้าคนจีนประมาณหลายคนตัวใหญ่ๆ写好了吗？
ร้านคุณแม่เล็กเรานี่คือดูคุณแม่ให้เยอะมากก็จะกินหมดไหมเนี่ยทุกคนไม่หมดหรอกไปแล้วพี่ไปมาแล้ว2 วันแล้วขนมจีนแอนไปปลาคุณป้าจะไม่มีปิด2 วัน อร่อยทุกคนกินหอยโท 이거 베이스마. หนึ่งวันทุกคนกินมือกันไม่หมดหรอกทุกคนไม่เป็นไรกินที่บ้าน 우와. 먹는 거. เสียดาย 그렇지. 네, 이거 봐. เยอะกินเห็ดฟางคือ Yes, คนเยอะเกินเยอะร้านคุณแม่เล็กบอกเลยใครมากินเราอีกเติมทานนี่กิน3 คนเนาะเราให้กลุ่มอะไรเราจะกินกับปูชูก็มาดู 对，那边这个鱼啊，就是往北嘛。 เพื่อเราจะไปละ8 นาทีโดดที่งานไม่ได้หรอกใส่ที่งานไม่ได้เวลาโหลดนะยากโทรศัพท์เรา 因为我属于那边是一个整理他因为 พี่ทำตามสัญญาอยู่นะน้องคุณพี่ไปดูทุกวัน2 วันเดือนร้านคุณป้าน้องก็คือว่า 哇，人都可以。大菜街的 จองไก่ปลาเหลือเยอะกินไม่หมดห่อไปกินที่บ้าน 一个猪，然后两鱼就出了。 หมึก 那还有个。 กินโทรคำสุดท้ายคนละไปแล้วนะเจอกันพรุ่งนี้ให้เหมือนกันทุกคนขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ